หัวข้อการชำแหละข้อมูลเชิงลึกของเราวันนี้คือ LHQ169 เมื่อยักษ์ใหญ่ถูก stress test ชำแหละอาณาจักรโฮลดิ้งและประกันด่านสุดท้าย 3.60 บาทครับ เป็นหัวข้อที่สะท้อนสถานการณ์ตลาดตอนนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ใช่ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเข้าสู่รายการ Insight AI Brief นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลของบริษัท Land and House จำกัด มหาชน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า LH นั่นเองครับ ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีทั้งข้อมูลจากงบการเงินไตรมาสแรกของปี 2569 บทวิเคราะห์เจาะลึกจากทาง TTB Wealth แล้วก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวจากตลาดหลักทรัพย์มากางดูกันแบบชัดๆเลยค่ะ คือถ้าให้เปรียบเทียบภาพของ LH ตอนนี้นะครับ ผมว่าเหมือนคฤหาสน์หลังใหญ่ที่กำลังเผชิญพายุฝนลูกใหญ่เลยครับ โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ พายุฝนที่ว่ายนี่ก็คงหนีไม่พ้นพวกเรื่องเศรษฐกิจซบเซาเนอะ ถูกต้องครับ โครงสร้างดั้งเดิมของคฤหาสน์หลังนี้กำลังโดนพายุหนี้ครัวเรือนซัดกระหน่ำจนเปียกปอนไปหมด แต่รากฐานของการเป็นอาณาจักรธุรกิจหลายๆ หรือที่เรียกว่า holding company เนี่ยมันจะทำให้คฤหาสน์หลังนี้อึดและรอดพายุไปได้หรือเปล่า นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้มองแค่ธุรกิจสร้างบ้านขายอย่างเดียวแล้ว แต่เราต้องมองทะลุไปถึงกลไกของความเป็น holding company ด้วย งั้นเรามาเริ่มชำและแฟกต์แรกกันเลยดีกว่าครับ เป็นตัวเลขที่ทำเอาตลาดค่อนข้างตกตะลึงพอสมควรเลย ตัวเลขกำไรสุทธิใช่ไหมคะ ใช่ครับ กำไรสุทธิของ LH ในไตรมาส 1 ปี 2569 เนี่ย หดตัวอย่างรุนแรงเลยนะครับ เหลือแค่ 694.8 ล้านบาทเท่านั้นเอง โอ้โห หดลงมาเหลือแค่ 600 กว่าล้านเองเหรอคะ ครับ หดลงมาเยอะมาก คือตัวเลขนี้มันสะท้อนกลไกอะไรที่พังทลายลงไปบ้างครับเนี่ย คือถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลปี 2567 นะคะ LH เคยทำกำไรเฉลี่ยได้ถึงไตรมาสละราวๆ 1.37 พันล้านบาทเลยนะคะ จาก 1,300 กว่าล้าน หล่นมาเหลือ 600 กว่าล้าน หายไปเกินครึ่งเลยนะครับ ใช่ค่ะ มันคือการถูก stress test อย่างหนักหน่วงเลย สาเหตุหลักๆ ก็มาจากตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ซบเซามายาวนานนั่นแหละค่ะ แบบว่าคนไม่ค่อยซื้อบ้านกันแล้วเหรอครับ จะบอกว่าไม่อยากซื้อก็คงไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเพราะหนี้ครัวเรือนที่สูงปรี๊ดต่างหากทำให้สถาบันการเงินเข้มงวดเรื่องการปล่อยสินเชื่อมากๆ ยอดปฏิเสธสินเชื่อพุ่งสูงปรี๊ดเลยค่ะ อ๋อ คืออยากซื้อวางเงินจองแล้ว แต่กู้ไม่ผ่าน แบบนี้บริษัทก็โอนบ้านไม่ได้ รับรู้รายได้ไม่ได้ถูกไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ และที่สำคัญคือปี 2569 นี้ เราไม่มีมาตรการจากรัฐมาช่วยกระตุ้นเหมือนปีก่อนๆด้วยนะคะ ไม่มีพวกมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนมาช่วยพยุงเลย ฟังแล้วแบบเหมือนคฤหาสน์โดนลมต้านทุกทิศทางเลยนะครับเนี่ย แต่พอเห็นตัวเลขที่สุดลงมาเหลือ 694 ล้านบาทเศษๆนี้ ผมก็แอบสงสัยครับว่า นี่มันคือจุดต่ำสุดหรือบอททัมของวัฏจักร 8 ปี ที่เราต้องทนเห็นแล้วหรือยัง หรือว่าพายุเพิ่งจะเริ่มเข้าคฤหัสถ์กันแน่ครับ เป็นคำถามที่นักวิเคราะห์หลายสำนักกำลังเถียงกันอยู่เลยค่ะ คือไตรมาสแรกนี้น่าจะเป็นจุดที่สะท้อนความเจ็บปวดจากการขาดมาตรการรัฐได้ชัดเจนสุดแล้ว แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะว่ามันคือจุดต่ำสุด แปลว่าอาจจะมีต่ำกว่านี้อีกเหรอ ก็มีความเป็นไปได้ เพราะวัฏจักรอสังหามันไม่ได้ฟื้นตัวแบบทันทีทันใด ยิ่งในภาวะที่อัตราดอกเบี้ยยังสูง แล้วหนี้ครัวเรือนก็ยังไม่ได้ถูกแก้ปัญหาอย่างจริงจังแบบนี้ ก็เลยต้องรอดูกันต่อไปเนาะ ทีนี้พอกำไรมันหดตัวแรงขนาดนี้ LH เขามีการปรับแผนหรือแก้เกมยังไงบ้างคะ มีแน่นอนเขาเปลี่ยนเกียร์กระทันหันเลยนะ ดึงเบรกมือลดการเปิดโครงการใหม่ลงอย่างหวบห้าบเลย ลดลงเยอะแค่ไหนคะ จากแผนธุรกิจปี 2569 นะเขาจะเปิดโครงการแนวราบแค่ 2 โครงการเท่านั้นมูลค่ารวมประมาณ 3.7 พันล้านบาท เดี๋ยวนะ แค่ 2 โครงการเองเหรอ ปกติยักษ์ใหญ่อย่าง LH มีปีหนึ่งเปิดกันระดับ 3-4 หมื่นล้านไม่ใช่เหรอ ลดลงไปแบบแทบจะไม่เหลือเลยเนอะคือตอนนี้เขาหันมาโฟกัสกับการระบายสต็อกบ้านสร้างเสร็จพร้อมขายที่ตุนอยู่แทน มีมูลค่าอยู่ราวๆ 1.5 หมื่นล้านบาทเลยค่ะ โอ้โห 15,000 ล้าน คือตอนนี้ต้องเร่งระบายของเก่าออกไปเพื่อดึงเงินสดกลับมาให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กลยุทธ์นี้มันก็ต้องแลกมาด้วยการหันราคา หรือการทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนั่นแหละค่ะ ซึ่งพอลดราคาปุ๊บ มันก็ไปกดดันอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ให้ร่วงลงไปแตะระดับราวๆ 24% เลยค่ะ มาจิ้นเหลือแค่ 24%นี่มันเหมือนกลยุทธ์เฉือนเนื้อตัวเองชัดๆเลยนะครับเนี่ย ยอมเจ็บยอมเสียมาจิ้นเพื่อรีดเงินสดกลับเข้าบริษัท
ใช่ค่ะ มันเป็นการยอมเจ็บในระยะสั้นเพื่อรักษาสภาพคล่องไว้ค่ะ แล้วการที่เขาไม่ค่อยเปิดโครงการใหม่แบบนี้ มันทำให้เสียส่วนแบ่งการตลาดไปเยอะไหมครับ เยอะพอสมควรเลยค่ะ Market Share จากที่เคยอยู่ราวๆ 16%ตอนนี้ตกลงมาเหลือประมาณ 9% แล้วค่ะ โอ้โห หายไปเกือบครึ่งเหมือนกันนะ การยอมเสียพื้นที่ในตลาดเพื่อแลกกับสภาพคล่องเนี่ยถือเป็นความใจเย็นที่เฉียบขาด หรือว่าเป็นสัญญาณของความอ่อนล้ากันแน่ครับ ในมุมมองการบริหารความเสี่ยงนะคะ การกอดเงินสดไว้ในภาวะวิกฤต ถือเป็นความเฉียบขาดค่ะ เพราะสู้ไปแย่งชิง Market Share ตอนนี้ก็อาจจะได้แต่ลูกค้าที่กู้ไม่ผ่านเปล่าประโยชน์ค่ะ อืจริงด้วยครับ ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพกว้างของอาณาจักรนี้กันบ้างดีกว่า อย่างที่เราคุยกันตอนแรกว่า LH ไม่ได้เป็นแค่ผู้พัฒนาอสังหาเพียวๆ แต่เขาเป็น holding company ด้วย ถูกต้องค่ะ นี่แหละคือจุดที่ทำให้เขามีความแตกต่าง ปกติแล้วการเป็น holding company เนี่ยบริษัทร่วมต่างๆ จะเป็นเหมือนเสาเข็มที่ช่วยพยุงบริษัทแม่ถูกไหมครับ แต่ฟังจากตัวเลขแล้วทำไมไตรมาสนี้เสาเข็มถึงกลายเป็นเหมือนลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักซะอย่างนั้นล่ะครับ ใช่เลยค่ะ คือไตรมาสนี้บริษัทรวบที่ปกติเป็นเสาหลักให้ LH กลับกลายเป็นตัวฉุดหรือ drag ซะงั้น โดยเฉพาะตัวที่เป็นเรือธงอย่าง HMPRO ค่ะ อ๋อ Home Pro ที่ขายพวกวัสดุก่อสร้างและของแต่งบ้านใช่ไหมครับ LH ถือหุ้นอยู่เท่าไหร่นะครับ ถืออยู่ประมาณ 30% ค่ะ ปรากฏว่าไตรมาส 69 กำไรของ HMPLO หดตัวไป 17.7% เหลือแค่ 1.4 พันล้านบาทค่ะ โอ้โห กำไรหายไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ ก็โดนพิษกำลังซื้อที่หดตัวเหมือนกันค่ะ คนชะลอการซ่อมแซมบ้าน แถมปีนี้ไม่มีโครงการ Easy E-Receipt มาช่วยกระตุ้นยอดขายช่วงต้นปีเหมือนปีก่อนด้วย พอไม่มีโครงการรัฐมาช่วยกำลังซื้อก็เลยวูบไปเลย แล้วบริษัทร่วมตัวอื่นๆล่ะครับเป็นยังไงบ้าง ตัวอื่นก็เหนื่อยไม่แพ้กันค่ะ อย่างส่วนแบ่งกำไรจากทั้งฝั่งธนาคาร LHFG ก็ทำได้ 842.5 ล้านบาท ส่วนบริษัทอสังหาอย่าง QH ก็ทำได้ 463.3 ล้านบาทค่ะ คือทุกคนอยู่ในสภาวะที่ต้องสู้รบกับความเหนื่อยล้าทางเศรษฐกิจหมดเลย กลายเป็นลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักกันไปหมด แต่เดี๋ยวก่อนค่ะคฤหาสน์หลังนี้เขาไม่ได้มีแค่เสาเดียวนะคะ เขายังมีตัวช่วยหรือ The Helper ซ่อนอยู่ด้วย อ๋อ ตัวช่วยอะไรเหรอครับ LH เขามีรายได้ประจำหรือ recurring income จากธุรกิจโรงแรม แล้วก็ศูนย์การค้า Terminal 21 ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการปรับพอร์ตการลงทุนในอเมริกา โยกจากพวกอพาร์ตเมนต์ไปสู่ธุรกิจโฮเทลด้วย แปลว่าเขาพยายามหารายได้จากค่าเช่าและโรงแรมมาช่วยพยุงภาพรวมเอาไว้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ช่วยลดแรงกระแทกจากธุรกิจขายบ้านได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ถ้ามองแบบนี้ผมแอบเห็นความย้อนแย้งนิดนึงนะครับ คือตอนที่ HMPRO ซึ่งเป็นเหมือนห้องครัวของบ้าน มีอาการจามเพราะเศรษฐกิจแย่ LH ก็เลยพลอยป่วยไปด้วย แต่เรามีธุรกิจโรงแรมเป็นเหมือนร่มคันใหญ่กลางบังฝนไว้คำถามคือ ร่มคันนี้มันใหญ่พอที่จะกั้นพายุลูกนี้ได้จริง ๆ หรือครับ เป็นข้อสังเกตที่แหลมคมมากค่ะ คือร่มคันนี้กำลังถูกกางให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ในระยะสั้นวันนี้มันอาจจะยังมีรอยรั่วจากต้นทุนเริ่มต้นของการสร้างโรงแรมใหม่ๆอยู่ค่ะทำให้มันยังไม่สามารถเร่งเครื่องชดเชยการหดตัวของธุรกิจหลักได้เต็มที่ทันที ต้องใช้เวลาให้โรงแรมมันทำกำไรได้เต็มที่ก่อนเนอะ เอาล่ะครับ ทีนี้เราข้ามฝั่งมาดูหน้าปัดเทคนิค และการวิเคราะห์มูลค่าหรือ valuation กันบ้างดีกว่าครับ ผมเห็นตัวเลขแล้วรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งกันอย่างสุดคลาสสิกเลย ขัดแย้งยังไงคะ ลองว่ามาสิคะ คือถ้าเราดูค่า PBV หรือราคาต่อมูลค่าทางบัญชี ตอนนี้มันอยู่ที่ 0.82 ถึง 0.84 เท่า ซึ่งมันลดลงไปถึงระดับ-2 standard deviation ในรอบ 5 ปีเลยนะครับ โอ้โห แปลว่าราคาหุ้นบนกระดานตอนนี้ ถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีไปมากเลยนะคะเนี่ย เรากับได้ซื้อคฤหาสน์ในราคาลดกระหน่ำเลย ใช่ครับ ฟังดูเหมือนเป็นหุ้น deep value ที่น่าซื้อมาก แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอไปดูค่า forward PE หรือราคาต่อกำไรล่วงหน้า มันกลับพุ่งทะลุไปถึง 14 เท่าเลยครับ ซึ่งมันดูแพงมากเมื่อเทียบกับคาดการณ์กำไรที่ลดลง อ๋อ อาการแบบนี้คือ ราคาหุ้นมันตกลงมาก็จริง แต่กำไรของบริษัทมันดันลดลงเร็วกว่าราคาหุ้นที่ตกลงมานั่นเองค่ะ PE มันก็เลยดูแพงปรี๊ดขนาดนั้น ใช่ครับ บทวิเคราะห์เขาคาดการณ์ว่ากำไรอาจจะติดลบ 2% ในปี 2569 ด้วยซ้ำไป ผมไปอ่านเจอรายงานของทาง TTB Wealth เขาสรุปมุมมองมาแบบน่าตกใจมากครับ ทาง TTB Wealth ว่ายังไงบ้างคะ
เขาให้คำแนะนำเซลล์หรือสั่งขายเลยครับ แล้วหันราคาเป้าหมายลงเหลือแค่3 บาท 20 สตางค์เท่านั้นเองครับ 3 บาท 20 เลยเหรอคะ กดเป้าลงไปลึกมาก แล้วเรื่องเงินปันผลล่ะคะ ปกติ LH ปันผลดีมากเลยนะ นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญ TTB Wealth เขาเตือนว่า แม้ว่าตอนนี้เงินปันผลจะดูสูงปรี๊ดล่อใจอยู่ที่ 6.8 ถึง 6.9% แต่มันมีโอกาสลดลงได้ในอนาคตครับ เพราะบริษัทอาจจะต้องเก็บเงินสดไว้ลงทุนต่อ แบบนี้ที่ปันผลดูสูงก็เป็นเพราะราคาหุ้นมันตกลงมาเยอะต่างหาก ถูกต้องครับ ผมเลยโยนประเด็นให้เพื่อนซี่ผู้ฟังคิดตามเลยนะครับว่า เงินปันผลที่ล่อใจเกือบ 7% ตอนนี้เนี่ยมันคือของขวัญสำหรับนักลงทุนสาย VI หรือว่ามันเป็นแค่ value trap หรือกับดักมูลค่ากันแน่ ดันไปได้สูงเลยค่ะว่าจะเป็นกับดักมูลค่า เพราะถ้าเราแห่ไปซื้อคฤหาสน์ลดราคา แต่ต้องมาจ่ายค่าซ่อมหลังคาราคาแพงในภายหลัง แถมปันผลก็อาจจะลดลงอีกมันอาจจะไม่คุ้มนะคะ ใช่ครับ อันนี้ต้องระวังเลย แต่ในความมืดมิดก็ยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่นะครับ แสงสว่างอะไรหรอคะ คือเขามองกันว่าในปี 2570 อาจจะมีการฟื้นตัวจากยอดโอนคอนโดระดับซูเปอร์ลักชัวรี่ที่ชื่อว่าวันเวลาณเจ้าพระยาครับ อ๋อ โปรเจกต์ยักษ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ อันนี้ลูกค้าระดับบนสุดเลยกำลังซื้อน่าจะยังแข็งแกร่งอยู่ ใช่ครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป ทีนี้เรามาดูมุมมองกราฟเทคนิคกันบ้างครับสำหรับใครที่เป็นสายเทคนิคอลตอนนี้ราคาลงมาทำโลลึกมากๆแล้วก็พยายามสร้างประการหิน หรือแนวรับสำคัญอยู่ที่3 บาท 60 สตางค์ครับ 3 บาท 60 ถือเป็นประการด่านสุดท้ายเลยนะคะ ถ้ารับไม่อยู่ก็อาจจะไหลยาว ใช่ครับ แต่ถ้าจะฝ่าขึ้นไปเปลี่ยนเทรนด์ให้ได้ ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่3 บาท 70 และแนวต้านถัดไปที่3 บาท 84 บาทครับ ที่น่าสนใจคือเครื่องมืออย่าง RSI ตอนนี้มันจมอยู่ในโซน Oversold หรือขายมากเกินไปมาอย่างยาวนานเลยครับ คือขายกันจนเหนื่อยแล้วว่าวันหันแต่การที่ oversold นานๆ ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องรีบเด้งกลับทันทีนะคะ อาจจะนอนแช่อยู่อย่างนั้นจนกว่าจะมีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามา ถูกต้องเลยครับ ต้องระมัดระวังให้ดี สรุปภาพรวมของการชำแหละข้อมูลเชิงลึกในวันนี้เลยนะครับ Q169 เนี่ยถือเป็นตัวแทนของความเหนื่อยที่สะท้อนผ่านตัวเลขออกมาได้อย่างชัดเจนมากครับ เหนื่อยจริงค่ะ ทั้งกำไรที่หดตัว การต้องหันราคาระบายสต็อก แล้วก็บริษัทร่วมที่เคยเป็นเสาหลักก็มาสะดุดอีก แต่ด้วยรากฐานของการเป็น holding company ที่มีการกระจายความเสี่ยงไปในธุรกิจอื่นๆ ผมเชื่อว่าคฤหาสน์หลังนี้จะรอดพ้นพายุไปได้อย่างแน่นอนครับ ดิฉันก็เห็นด้วยค่ะ โครงสร้างที่แข็งแกร่งแบบนี้จะช่วยพยุงให้เขากลับมาได้เมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะ ผมมีข้อคิดกระตุกต่อมคิดทิ้งท้ายให้เพื่อนซีผู้ฟังไปขบคิดกันต่อเล่นๆครับ พ่อคิดอะไรคะ คือหาก LH ทนพายุลูกนี้ได้ แล้วรายได้จากโรงแรมและค่าเช่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันแซงหน้ารายได้จากการขายบ้าน ในอนาคตปี 2030 เราจะยังเรียกเขาว่าเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์อยู่อีกหรือเปล่า โอ้โห หรือว่าเรากำลังมองดูการกำเนิดใหม่ของกลุ่มทุนโรงแรมและค้าปลีก หรือ Hospitality and Retail Conglomerate ในร่างทองกันแน่ครับ ฝากให้เพื่อนซีผู้ฟังลองเอาไปคิดกันดูนะครับ เป็นมุมมองที่เปิดโลกมากๆค่ะ น่าติดตามดูการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้จริงๆ เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบนะครับ และขอขอบคุณยอด Super Thanks รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ส่งกันเข้ามา เพื่อช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราให้ผลิตข้อมูลเชิงลึกดีๆแบบนี้ต่อไปครับ ฝากกดติดตามและแชร์ต่อเพื่อให้สังคมมดงานของเราเติบโตอย่างมั่นคงด้วยนะครับ ใช่ค่ะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะคะ จะได้มีข้อมูลไปวิเคราะห์กันต่อค่ะ สำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้ชำแหละหน้าปัดเทคนิคหุ้นในพอร์ตแบบกริบๆแบบนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาได้เลยครับ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในเทปถัดไปแน่นอน วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน